สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่บรันดีทราเวลส์ค่ะนี่แบรนดี้นะคะ Eddie Cup ยินดีต้อนรับสู่วาฮาก้าค่ะเมืองวาฮาก้าเป็นเมืองหลวงของรัฐวาฮาก้าประเทศเม็กซิโกค่ะเป็นแหล่งมรดกโลกยูเนสโกซึ่งขึ้นชื่อในด้านสถาปัตยกรรมสมัยอาณานิคมที่ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีค่ะเมืองนี้เก่ามากตั้งแต่จากที่เขาก่อตั้งมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบจะ500ปีแล้วค่ะจะเห็นได้ว่าเมืองนี้มีอิทธิพลของวัฒนธรรมของชาวพื้นเมืองผสมผสานกับวัฒนธรรมของชาวสเปนค่ะจุดเช็คอินจุดแรกของเราอยู่ในใจกลางเมืองเลยค่ะโบสถ์ซานโตโดมิงโกเดกูสมานสร้างแบบสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกแบบนี้เห็นได้ในหลายประเทศในฝั่งลาตินอเมริกาค่ะเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาคริสเตียนคาทอลิกแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศสเปนในสมัยก่อนโบสถ์นี้เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของเมืองวาฮาก้าค่ะสิ่งต่อไปที่อยากแนะนำนะคะก็คือการไปเดินทัวร์เมืองกับไกด์คนนี้ของเราค่ะไกด์เราชื่อราอูเป็นคนวาฮาก้าแท้ๆเลยค่ะและมีความรักบ้านเกิดของเขามากๆขณะที่เดินชมเมืองนะคะราอูก็เล่าเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ที่มาที่ไปของเมืองนี้ให้เราฟังด้วยค่ะเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยแล้วเขาก็พาเราไปเยี่ยมชมธุรกิจท้องถิ่นของคนที่นี่ด้วยค่ะอย่างเช่นที่นี่นะคะที่นี่คือที่ทอผ้าแบบโบราณเลยค่ะซึ่งเขาทำกันมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเขาแล้วตอนนี้คุณพ่ออายุ99ขวบครึ่งแล้วก็ส่งต่อมาให้รุ่นลูกค่ะจากนั้นเราก็ได้เรียนรู้ถึงบุคคลสำคัญของวาฮาก้าคือศิลปินท่านนี้ค่ะคุณฟรานซิสโกโทเลโดซึ่งบ้านเกิดเขาก็มาจากวาฮาก้าด้วยเช่นกันเขาอุทิศชีวิตส่วนใหญ่ของเขาให้กับการต่อสู้ทางสังคมเพื่อที่จะส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมให้กับผู้ด้อยโอกาสในวาฮาก้าค่ะส่วนสุดท้ายของทัวร์นี้ราอูพาเรามาทานอาหารเที่ยงที่ลานอาหารพื้นเมืองของที่นี่ค่ะอยากจะบอกนะคะว่าทัวร์นี้ฟรีค่ะเราสนับสนุนเขาได้ด้วยการให้ติปตามที่เราสมัครใจค่ะเรามาดูหน้าตาอาหารเที่ยงของเราดีกว่าค่ะอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากค่ะนี่คือซอสโมเล่ทำจากพริกเผากับช็อกโกแลตค่ะอร่อยมากพอเราอิ่มแล้วเราไปเดินย่อยและดูสีสันของเมืองนี้กันค่ะมีขบวนพาเหรดค่ะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาฉลองอะไรกันตอนนี้ถึงเวลาอาหารเย็นค่ะเราอยู่ร้านอาหารที่ชื่อน่ารักมากชื่อว่าวาฮาก้าเตียโมที่เลือกร้านนี้อาจจะเป็นเพราะชื่อ ว่าชื่อร้านเลยนะคะแต่ว่าเราอยู่บนรูฟท็อปค่ะอยู่บนดาดฟ้าแล้วดูวิวสิ
มีวิวของโบสถ์อยู่ข้างหลังด้วยดีปะอาหารมาแล้วค่ะทุกคนอันนี้เป็นลิ้นวัวนะคะมากับกวากาโมลีแล้วก็พิกาเดกาโยก็คือมะเขือเทศหอมแล้วก็พริกฮาลาปิโยนะคะอันนี้เรียกว่าสลัดของวาฮากันสลัดก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผักที่หาได้ที่นี่เป็นผักพื้นเมืองส่วนดอกไม้เนี่ยก็คือเป็นดอกฟักทองค่ะซึ่งเป็นผักพื้นเมืองของที่นี่เลยนะคะอันนี้คือทาโก้กุ้งแล้วก็มีซอสโมเลก็คือเป็นซอสช็อกโกแลตในข้างบนนะคะ Tempura. และอันนั้นwhat's that babe This is tasajo. what's that tasajo Tasajo is beef steak. ส่วนนั้นก็คือ adobo เป็นหมูค่ะหมูอโดโบชาวเม็กซิกันเขาบอกว่าวิธีการกินทาโก้ที่ถูกวิธีนะคะก็คือทาโก้อยู่ที่เดิมหัวต้องเอียงนะคะต้องให้ความเคารพของเขานิดนึงThis is a winner huh Yeah. yeah ส่วนนี้คือทาโก้ตัวนี้ทำมาจากหมูนะคะแล้วก็เป็นสไตล์แบบ adobo แบบซอสเต็มที่มากแล้วรสชาติแบบว่ามันเจ้มจนมากค่ะอร่อยอันนี้คือแบบ aftermath นะคะกินหมดทุกอย่างตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดแต่มันอร่อยจริงๆอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยโดยเฉพาะไอ้ซอสเนี่ยซอสช็อกโกแลตโมเลนะคะอร่อยมากวันนี้แพลนของเรา2คนนะคะก็คือจะไปทัวร์ฟาร์มที่เขาทำเมสกาลกันก็จากโรงแรมเราเดินไปถึงจุดนัดพบประมาณ15นาทีค่ะแต่คือในตัวเมืองสวยแล้วก็น่ารักมากแบบน่าเดินมากค่ะมีเล่นดนตรีด้วยเห็นปะเดี๋ยวจะโชว์ถนนให้ดูค่ะว่าสะอาดแล้วก็ดูแบบเก่าแล้วก็สวยขนาดไหนแล้วก็ในตัวเมืองนะคะถนนเขาจะเป็นหินแบบนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็รถก็ขับผ่านได้นะคะแต่คือนี่คือวิธีที่เขาทำถนนในสมัยก่อนก็ใช้หินแบบนี้เลยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะว่าหินที่เขามาสร้างเนี่ยมันมีสีฟ้าแล้วก็บางจุดเนี่ยจะมีสีเหลืองก็นี่คือไม่ได้ใช้ทาสีฟ้ากับสีเหลืองเนี่ยนะคะนี่คือหินธรรมชาติที่เขาหาได้ในวาฮาก้าแถวนี้นะคะสวยสีแบบเป็นพาสเทลแหล่งนี้เขาเรียกว่าฮาลัตโคค่ะน่ารักปะมีกราฟฟิตี้เต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็สีสันแบบสดใสมากน่ารักห่างจากตัวเมืองประมาณ45นาทีเราก็จะเห็นฟาร์มต้นอกาเวสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ 90% ของเมสกาลที่ถูกผลิตและส่งขายเนี่ยมาจากที่นี่รัฐนี้เลยค่ะนี่คือไกด์ที่น่ารักของเราและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเมสกาลค่ะคุณอัลเฟรโดหลายคนอาจจะรู้จักตะกีล่าแต่ไม่รู้จักเมสกาลนะคะเมสกาลและตะกีล่าทำมาจากอกาเวแต่มัสคาลทำมาจากอกาเวหลายสายพันธุ์มากค่ะมัสคาลจะมีความนุ่มกว่าแล้วก็มีกลิ่นควันตบท้ายเพราะว่าเขาเอาหัวอกาเวเนี่ยไปรมควันอบอยู่ในหลุมนะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปจะได้เห็นวิธีทำค่ะเรามาถึงโรงกลั่นเหล้ามัสกาลของแบรนด์นี้ที่ชื่อว่า Mal de Amor นะคะซึ่งแปลว่าอกหักรักช้ำหรือคิดถึงบ้านอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งเขาใจดีมากเขาพาเราชมวิธีการทำตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ
แต่บรดี้ก็ไม่อยากจะบอกรายละเอียดเกินไปนะคะเพราะว่าเราต้องให้ความเคารพของทัวร์นี้บ้าง เราไปดูวิธีการแบบคร่าวๆแล้วกันนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาทำแบบวิธีโบราณใช้มือล้วนๆแทบจะไม่ใช้เครื่องจักรเลยนะคะแล้วทัวร์นี้เขาก็พาเราไปชิมลองเทสมัสกาลหลายรสหลายยี่ห้อหลายขวดมากค่ะขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูหลังจากชิมกันไป20ขวดก็คือกลุ่มกันทุกคนค่ะแล้วเขาก็จบการทัวร์ด้วยการพาเรามาลองอีกประมาณ8ขวดค่ะถ้าถึงขนาดนี้แล้วใครยังไม่เมาก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะแล้วเขาก็พามาทานอาหารพื้นเมืองวาฮาก้าค่ะขอบอกว่าอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ Eddie, you were saying you like memelitas or Yeah, calitas? I do. We have a fried taco, a tostada, which is on the top section. We have a quesadilla, or sometimes they call it empanada. We have molote right here with this little pointy part, which is made out of chorizo and potatoes. That is meat. Red meat is called cecina. It's pork with spice. You have a tamal, which is beans, and then some Oaxacan cheese and something in there. ตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมค่ะเราเพิ่งไปเสร็จทัวร์มัสกาลมานะคะซึ่งเป็นทัวร์ที่แบบว่าสนุกมากแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะคะเขาพาเราไปตั้งแต่ที่เขาปลูกต้นอากาเวไปจนถึงโรงงานที่เขาผลิตมัสกาลซึ่งเป็นวิธีการผลิตแบบชาวสมัยก่อนทำแบบสมัยก่อนเขาทำกันแบบไหนใช้มือใช้คนจริงๆไม่ใช้เครื่องจักรอะไรเลยนะคะแล้วก็เราได้ลองมัสกาลประมาณ18ซึ่งแบดดี้ไม่เมาค่ะเพราะว่าแบบแค่จิบเฉยๆแต่เอ็ดดี้แบบเมา ก็หลังจากที่เราได้ลองหลายๆแบบมานะคะก็ได้ขวดนี้กลับบ้านนะคะก็แนะนำทัวร์นี้มากๆค่ะเดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ใน description นะเผื่อเพื่อนๆได้มาก็ไปบุ๊กที่นี่นะคะแล้วก็ทัวร์ไกด์ของเราชื่ออัลเฟรโดค่ะน่ารักมากแล้วก็ให้ข้อมูลเยอะมากๆค่ะสนุกจริงๆเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยค่ะวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเราในเมืองวาฮาก้าค่ะรู้สึกเศร้านิดๆเพราะว่าเมืองนี้น่ารักมากมีอีกหลายที่ที่ไม่ได้ไปแล้วก็นอกตัวเมืองวาฮาก้าก็มีที่ท่องเที่ยวในธรรมชาติหลายๆที่ก็เลยพวกเราสองคนก็เลยคิดว่าเราจะต้องกลับมาวาฮาก้าอีกให้ได้ค่ะตอนนี้เบลลี่อยู่ที่ร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า Moose Cafe นะคะร้านน่ารักมากเลยเขาบอกกันว่าเมืองวาฮาก้ามีช็อกโกแลตที่อร่อยมากๆนะคะเหมือนกับเป็นต้นตำรับช็อกโกแลตที่ดีที่สุดของเม็กซิโกเลยก็เลยสั่งมุกค่ามากินค่ะอร่อย มันไม่หวานเกินไปแล้วมันมีความแบบเข้มข้นของช็อกโกแลตนี้ด้วยค่ะถ้าถามว่าหิวไหมขอบอกเลยว่ามากนี่เป็น French toast ค่ะมีแพนเค้กแล้วก็ออมเล็ตแต่ละอย่างหน้าตาดีมากตอนนี้พวกเราอยู่ที่โซคาโลค่ะเป็นจัตุรัสใจกลางเมืองของเมืองวาฮาก้าซึ่งมีชีวิตชีวามากๆร้านอาหารร้านกาแฟเยอะมากค่ะแล้วก็ที่สังเกตเห็นนะคะว่าเขาตกแต่งเกือบจะทั้งเมืองเลยนะตอนนี้เป็นสีเขียวขาวแดงซึ่งเป็นสีธงชาติของประเทศเขาแล้วก็เขาพยายามจะเตรียมการจัดงานสำหรับอาทิตย์หน้าซึ่งเป็นวัน Independence Day ของเขาค่ะเรามาช็อปหาของฝากติดมือกลับบ้านกันค่ะที่นี่คือตลาดเบียนเตเดโนเบมเบร ภาษาสเปนเพิ่งจะมาดีตอนวันสุดท้ายค่ะ
แฟมาค่ะ กาแฟของวาฮาก้าแล้วก็ช็อกโกแลตเอาไปทำฮอตช็อกโกแลตหรือว่าเอาไปทำโมคค่ากินที่บ้านนะคะไปช็อปกันต่อ ด้วยความที่วาฮาก้าไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ใช่เมืองหลวงของประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่เมืองใหญ่ว่างั้นเถอะคนที่นี่ไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษค่ะเพราะว่าคนพื้นเมืองที่เนี่ยเขามีมากกว่าแบบ10ภาษาด้วยกันนะคะแล้วก็ภาษาหลักของเขาก็คือภาษาสเปนวันแรกที่มาถึงเนี่ยก็กลัวอยู่เหมือนกันเพราะเราไม่รู้ว่ามันปลอดภัยขนาดไหนแล้วก็ภาษาสเปนเรายังแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอถึงประมาณวันที่3วันที่4ก็เริ่มแบบคอมฟอร์ตก็คือเริ่มสบายขึ้นแล้วก็เริ่มฟังรู้เรื่องเพราะว่าแบบแวนดี้พูดภาษาสเปนได้นิดเดียวแต่ว่าก็พอเข้าใจได้ค่ะพูดได้เลยว่าเมืองวาฮาก้าเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะคะสามารถเดินเหินมาไปไหนตามสบายได้เลยถึงแม้ว่าตอนกลางคืนนะก็ปลอดภัยค่ะไม่ค่อยมีโจรหรือผู้ร้ายเท่าไหร่แต่ว่าก็เหมือนกับไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนาะเราก็ควรจะมีความระมัดระวังในระดับหนึ่งแต่โดยรวมๆแล้วค่อนข้างโอเคเลยค่ะได้ยินไหมคะทุกคนร้านอาหารนี้เขาเปิดเสียงเพลงข้างหลังอาจจะดังหน่อยนะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้ยินเนาะเมื่อกี้เราไปเดินเล่นในเมืองมาค่ะโดนฝนตกใส่ฝนตกหนักมากเลยก็เลยแวะมาทานทาโก้กันค่ะที่ร้าน Tacos Royวันนี้ฟิลอยากกินอาหารที่เป็นท้องถิ่นเท่านั้นอาหารท้องถิ่นของวาฮาก้าที่อยากกินก็คือgrasshoppers What is it in Thai grasshoppers จิ้งหรีดปะตัวเล็กๆที่นี่เขามี grasshoppers เยอะมากเขาเรียกว่า chapulini นะคะกรุบๆนิดนึงเพราะมันคือตะกั่วแตนเนาะแต่ไซส์มันแบบมันเล็กมากเลยอะค่ะเล็กขนาดนี้ค่ะ We haven't found any Oaxaca food we like ใช่ปะกำลังคุยกับเอ็ดดี้ว่ายังไม่เจอร้านอาหารที่ไม่อร่อยที่นี่ค่ะแม้จะเป็นแบบร้านเล็กๆหรือว่าเป็นแบบรถเข็นข้างทางยังอร่อยเลยนะคะอร่อยขนาดไหนดูอาการค่ะขอบคุณทุกคนอีกครั้งเลยนะคะที่ชมวิดีโอของเราในวาฮาก้าในครั้งนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอในสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาที่วิดีโอตัวใหม่ออกมานะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในทริปครั้งหน้าค่ะบาย